ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น5นาทีที่ใช้ตัวของ Pivot Point ในการเทรดนะครับเราจะมาเริ่มต้นจากการเซตอัพชาร์ตและผมก็จะอธิบายวิธีการทำงานของตัว Pivot และสุดท้ายเนี่ยก็จะอธิบายกฎของการเข้า Buy และ Sell และมีตัวอย่างในการเทรดให้ดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกับ Pivot ได้บ้างและมีแบบไหนที่เราเทรดแล้วเราจะสามารถที่จะทำกำไรได้สูงที่สุดสำหรับตัวของระบบเทรดสั้น5นาทีโดยใช้ Pivot Point เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดนะครับก็ให้คุณเปิดกราฟขึ้นมาตัวที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Euro USD Time Frame 5นาทีเมื่อคุณเปิดกราฟขึ้นมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันดับแรกที่คุณทำก็คือคุณคลิกไปที่ตัวของ Indicator และพิมพ์คำว่า PIVOT นะครับเราก็จะได้เป็น Pivot Point ออกมาหลายตัวพอสมควรแต่ที่เราจะใช้กันก็คือตัวของ Pivot Point Standard คลิกเลยนะครับพอเราใส่เข้ามาในกราฟหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวของ Pivot Point ก็คือมันจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแนวรับแนวต้าน Support หรือว่า Resistance นั่นเองวิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอันดับแรกก็ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวของ Pivot ก่อนแล้วก็ตัว P ตัวแรกตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเพราะว่าตัวของแบ็กกราวด์ผมมันเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้แบ็กกราวด์เป็นสีขาวก็อาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำก็ได้นะครับให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นในส่วนที่เหลือก็คือ S1 ถึง S5 เราจะติ๊กถูกออกให้หมดแล้วส่วนของ R1 ถึง R5 เราก็จะติ๊กถูกออกให้หมดเช่นเดียวกันแล้วกดตกลงไปหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเองสำหรับตัวของ Pivot การตั้งค่าของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งตัวของ Pivot เนี่ยคนที่เทรดสั้นหรือว่าเทรด5นาทีก็สมควรที่จะเรียนรู้เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมขอเพิ่มตัวของ Look Back Period ก่อนเพื่อที่จะแสดงตัวของ Pivot ทางด้านหลังให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะอธิบายง่ายขึ้นนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยเราจะมาดูทางด้านของตัวขาขึ้นก่อนตัวของ Pivot ก็จะทำหน้าที่เหมือนตัวที่ใช้บอกแนวโน้มของเราอย่างถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของขาขึ้นคุณก็จะเห็นในกราฟได้เลยว่าตัวของเส้น Pivot มีการสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าตัวของเส้น Pivot มีการสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เรียงลำดับแบบนี้เราก็จะได้ในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองส่วนของเส้น Pivot เองก็จะถือว่าเป็น resistance นะครับเป็น support นะตัวของเส้น Pivot ก็จะถือว่าเป็น support หรือว่าเป็นในส่วนของแนวรับสำคัญที่เกิดขึ้นในแต่ละวันอันนี้ก็คือในส่วนของขาขึ้นถ้าเกิดว่าเราเห็นขาขึ้นแบบนี้เราก็ควรที่จะมองทางด้าน buy เท่านั้นเราจะไม่เข้าเซลล์นะครับอันดับถัดมาเรามาดูทางด้านของขาลงกันบ้างขาลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นในกราฟก็คือตัวของ Pivot เนี่ยเส้นมันจะลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเล็งในการเทรดทางด้านของขาลงได้ซึ่งวิธีการนี้เราจะดูแนวโน้มค่อนข้างที่จะง่ายและนักเทรด5นาทีส่วนมากที่ผมรู้จักหรือว่าเคยเจอก็จะใช้ตัวของ Pivot ในการดูตัวของแนวโน้มแล้วก็เป็นจุดอ้างอิงในการเข้าเทรดค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่ามันใช้ง่ายจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแนวต้านนะครับหรือว่า resistance วิธีการเทรดของเราก็คือเราก็จะรอให้ตัวของราคาเนี่ยมาทดสอบที่ตัวของแนวต้านก่อนแล้วเราค่อยเข้าเทรดแต่จุดที่สำคัญคือคุณต้องแยกให้ได้ว่าตอนนี้ราคาเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงและอีกหน้าที่หนึ่งของ Pivot ก็คือหาช่วงที่ไม่มีแนวโน้มนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวของ Pivot เนี่ยมาอยู่ใกล้กันแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราเจอแบบนี้เมื่อไหร่ก็ยังไม่ต้องเทรดนะครับรอให้เกิดแนวโน้มที่แน่นอนก่อนแล้วค่อยเข้าเทรดก็ได้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ตลาดยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงมันอาจจะขึ้นต่อก็ได้หรือว่ามันอาจจะลงต่อก็ได้การเรียงตัวของ Pivot ถ้าเกิดว่ามันอยู่ใกล้กันและไม่มีทิศทางที่แน่นอนคุณก็ยังไม่เข้าเทรดสามารถที่จะดูได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกฎการเข้าเซลล์
โดยใช้ตัวของ Pivot ตัวนี้กัน เรามาเริ่มดูวิธีการเข้าเซลล์กันนะครับ อย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้ตัวของ Pivot ก็เป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับ มันก็สูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะ วิธีการเข้าเซลล์ของเราจะใช้ในส่วนของคลื่นขาขึ้นมาประกอบด้วย นั่นก็คือทุกครั้งที่ราคามันขึ้นไปมันจะมีแบบนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของเวฟหลักแล้วก็เวฟรอง เวฟหลักและเวฟรอง ซึ่งไอตัวเวฟรองที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย เราจะใช้ตัวนี้เป็นจุดที่หาการเข้าเทรดนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณดูในกราฟคุณก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ก็คือเวฟหลักนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของเวฟรองขึ้นมาเป็นในส่วนของขาลง แล้วก็จะเป็นเวฟหลักขึ้นไปอีก แล้วก็เกิดในส่วนของเวฟรองขึ้นมา เราจะใช้จุดกลับตัวของเวฟรองเพื่อที่จะเทรดในด้านของขาขึ้น วิธีการเทรดก็มีหลากหลายวิธี แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ price action มาร่วมด้วย วิธีการที่ผมชอบก็คือในส่วนของการตีเทรนไลน์นะครับ เราก็ตีเทรนไลน์ทางด้านของเวฟรองเอาไว้แบบนี้ อันนี้นะครับเป็นเวฟรองอยู่นะ เราจะรอให้มันทะลุเทรนไลน์แล้วกลับมาทดสอบตัวของแนวรับของวัน แล้วก็จะเทรดทางด้านของขาขึ้นต่อนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างที่คุณเห็นก็คือราคาเนี่ยมีการทะลุตัวของคลื่นรองหรือว่าเวฟรองของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อตัวของราคาทางด้านของขาลงน่าจะเสร็จสิ้นละ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นทางด้านของขาขึ้น แบบที่ในกราฟตรงนี้เลย ตัวที่มันทะลุก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อมันทะลุเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยกลับมาทดสอบตัวของแนวรับหรือว่า pivot point ก่อนแล้วค่อยเข้าเทรดตรงนี้พอทะลุไปเสร็จเราจะเห็นว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของราคามาทดสอบที่ตัวของ pivot point เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เลยนะครับโดยที่รอให้แท่งเทียนเนี่ยมันปิดเหนือ pivot point ขึ้นไปก่อนเราถึงจะเข้าเทรดซึ่งก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งตรงนี้นั่นเอง เมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดซื้อเข้าไปเลยปึ๊บแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่จุดสูงสุดเก่าที่เราเห็นในกราฟซึ่งก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราคาดการณ์ว่าตอนนี้ตัวของ Pivot แจ้งว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาอย่างน้อยก็ต้องขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเดิมให้ได้ก่อน ซึ่งจากที่เห็นในกราฟคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก็สามารถที่จะทะลุตัวของจุดสูงสุดเดิมได้นะครับซึ่งตัวของจุดสูงสุดเดิมก็จะอยู่ในวันที่แล้วนั่นเองหรือว่ามันจุดสูงสุดเดิมเนี่ยอาจจะอยู่ภายในวันก็ได้นะครับไม่เกี่ยวข้องกันเนาะแต่เราต้องหาจุดสูงสุดตรงนี้เพราะอย่างที่บอกว่าขาขึ้นตัวของจุดสูงสุดยังไงมันก็ต้องทะลุขึ้นไปได้ถ้าเกิดว่าราคาเป็นไปตามที่คิดเพราะฉะนั้นจากเทรดนี้เราก็จะได้กำไรประมาณ 3.9 เท่านั่นเองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในด้านของขาลงกันบ้างนะครับตัวอย่างทางด้านของขาลงกันบ้างนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้ตัวของ Pivot Point มันก็จะแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาลงนะครับตัวของ Pivot Point ค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราจะอนุมานว่าตอนนี้อันนี้ก็คือตัวของเส้นรองที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเวฟของเส้นหลักตรงนี้เพราะฉะนั้นตอนสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือมันเป็นในส่วนของเส้นรองเช่นเดียวกันเราก็จะตีในส่วนของเทรนไลน์ทางด้านของเส้นรองแบบนี้แล้วก็รอราคาไปเรื่อยๆจนกว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะมีการทดสอบอย่างที่เห็นในกราฟนะครับหลังจากที่ราคามาทะลุตัวของเส้นเทรนไลน์ก็คือตรงนี้นะครับพ
อมันทะลุไปได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของราคาก็กลับเข้าไปทดสอบเส้นแนวต้านสำคัญหรือว่าเส้น Pivot ของเรานั่นเองเมื่อมันกลับไปทดสอบเส้น Pivot เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรารอให้ราคาแท่งเทียนปิดอยู่ต่ำกว่าเส้น Pivot ตรงนี้ซึ่งเราก็จะได้แท่งประมาณแท่งนี้นะครับในการเทรดของเราก็เข้าสถานะช็อตได้เลยโดยที่ตั้ง stop loss ไว้ด้านบนส่วน TP อย่างที่บอกว่าหาจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำกำไรได้ประมาณ 3.43 เท่าเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นระบบเทรด5นาทีที่ค่อนข้างที่จะง่ายแต่อาจจะไม่มีเทรดทุกวันเพราะว่าเราใช้ตัวของ Pivot เป็นตัว setting เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งตัวของ Pivot อาจจะไม่มีการเรียงตัวกันสวยๆเกิดขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้โดยเพิ่มตัวของคู่เงินอื่นเข้าไปหรือว่าอาจจะเปลี่ยน time frame ในการเทรดก็ได้เช่นเดียวกันลองเอาไปใช้ดูนะครับกำไรขั้นต่ำ Risk to Reward ก็จะอยู่ประมาณ1:3แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเทรดเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่พอเวลาที่คุณเข้าเทรดปรากฏว่าจุดต่ำสุดมันอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้ให้อนุโลมใช้ได้แต่อย่าต่ำกว่า1:1นั่นเองถ้าเกิดว่าเราเทรดต่ำกว่า1:1โอกาสที่เราจะเทรดเสียในอนาคตก็คือเรื่องของสถิติมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีกำไรต้องมากกว่าตัวของ stop loss นั่นเองอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่และอยากเรียนสามารถที่จะดูลิงก์ในวิดีโอนี้ได้เลยและก็ยังมีโบรกเกอร์ที่ผมใช้เทรดอยู่ตอนนี้สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอฝากด้วยนะครับผมกอล์ฟจาก Golink FX แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ